เอพิโซดนี้เราเปิดซีรีส์พิเศษของ English at Work นะครับว่าด้วยเรื่องปัญหาในการทำงานล้วนๆเลยครับ These are 10 problems that we always have in the workplace and how we talk about them. Let's get to work! This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กครับ สวัสดีค่ะบีค่ะและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยคุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from the Standard สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการพัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะนะครับรวมถึงคอนเทนต์2ภาษาทั้งในรูปแบบพอดแคสต์แล้วก็วิดีโอ Well we have a very special place to recommend and that is K&D Studio channel on YouTube. Please go check it out. And if you like what you see, we would be so happy if you subscribe, like, or share our content. Thank you. วันนี้เราคุยกันเรื่องปัญหาในการทำงานนะครับซึ่งมันก็ต้องไม่มีที่ทำงานไหนไม่มีปัญหาว่าไหมครับจริงค่ะ That would be so weird if we like problem free all the time It's like are we doing our job right This is work Yeah เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดปัญหาขึ้นแล้วก็ต้องแก้ปัญหาวันนี้เรามาดูดีกว่าว่ามันจะมีศัพท์สำนวนอะไรบ้างที่น่าจะเกิดขึ้นเวลาเรามี conversation เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับวันนี้เรามี10ปัญหาที่เราคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจอครบเลยครบแน่นอนติ๊กตามไปได้เลยนะครับปัญหาแรกครับบีครับมันคือปัญหาที่เราอาจจะเห็นแค่ส่วนน้อยแต่จริงๆมันยังมีอีกเยอะมากที่เรามองไม่เห็น So how do we describe this kind of problem? We would say this is just the tip of the iceberg. There's so much more that you don't see. ยอดภูเขาน้ำแข็งหลายๆคนคงเคยเห็นเป็นภาพเลยเนาะภาพแบบภาพตัดขวางว่าจริงๆส่วนยอดภูเขาน้ำแข็งมันคือ 10% เองมั้งของทั้งก้อนใช่ไหมครับแล้วที่เหลือมันจะจมอยู่ข้างล่างเราไม่เห็นว่าจริงๆมันยังมีอีกเยอะมากเลย so we always say this to people who don't know like what's really going on the insideใช่ไหม So it's usually maybe problems that have accumulated over time. So problems that is like little issues here and there, and then suddenly you see just a fraction of it. โผล่ขึ้นมา ใช่ แต่เรารู้แล้วว่าโหมันมีอีกเยอะเลยนี่แค่ส่วนน้อยนี่ยังน้อยนะนี่ยังน้อยนั่นคือ this is just the tip of the iceberg ปัญหาต่อไปครับปีปัญหานี้นะคะเขาจะใช้คำว่า a cloud on the horizon เมฆที่อยู่บนเส้นขอบฟ้าก็คือเห็นมาไกลๆเราเห็นลางแล้วว่ามันกำลังมาอยู่ทีนี้เราจะจัดการยังไงดีน่าจะเป็นเมฆดำเลยเนาะเห็นแล้วว่ามีเมฆดำพายุกำลังมาใช่ it's coming our way so we know that it's approaching but it's still in the distance right So what would happen if we see the cloud on the horizon? This is when we start planning, you know, like when it does come, what do we do? How do we get out of this problem? How do we manage this problem? แต่บางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอีกตั้งไกลอ่ะเอาไว้ใกล้ๆตัวก่อนเราค่อยจัดการอย่างนี้ได้ไหมYeah, and then it goes to shit. Yeah, that's the problem that would follow if you ignore the problem that is you see it. Yes. It's coming your way. It's still in the distance, but it's coming. บางทีคุณไม่รู้ว่าการที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นแหละมันกำลังเคลื่อนเข้ามาด้วยสปีดเร็วแค่ไหนก็มีนะเพราะว่ามันตรงเข้ามาเห็นนะเราไม่รู้ว่ามันเร็วแค่ไหนแต่ถ้าสมมุติเกิดคุณแบบไม่ใส่ใจไม่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมประมาณนั้นเนาะปัญหาน่าจะมาถึงแน่ๆ so maybe we can say that this kind of problem the cloud on the horizon you can prevent from happening like at all if you plan for it then you can definitely run away from the cloud or the cloud can turn into sunny rainbows instead but if you don't manage the problems beforehand you could find yourself being at the eye of the storm โอ้โหอยู่ใจกลางพายุเลยครับแล้วบางทีมันเคลื่อนเข้ามาเร็วขนาดที่เราไม่เห็นด้วยซ้ำไปนะว่ามันแบบมาฮิตคุณแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับปัญหาที่3อันนี้เป็นปัญหาที่เกิดจากความซับซ้อนยุ่งยากหลายขั้นตอนวงเล็บ
หลายขั้นตอนไปทำไมก็ไม่รู้ด้วยนะ so how would you describe this kind of problem Oh, we would say it's red tape. เป็นเทปสีแดง ใช่ So something it's bureaucracy is another word. bureaucracy Yeah. แบบคำนี้ก็คือแบบเป็นแบบราชการเนาะ ใช่นิดนึง นิดหนึ่ง ทางราชการ เพราะว่าถ้าถามว่าเราเข้าใจไหมว่าทำไมเขาต้องมีหลายขั้นตอนก็เข้าใจแหละ เพราะเขาต้องบอกว่าmake sure ว่าทุกอย่างถูกต้องไม่มีการแบบโน่นนี่นั่นนะแต่พอมันมีหลายขั้นตอนเกินไปอ่ะคือจากโต๊ะหนึ่งไปให้เซ็นโต๊ะสองนะคะโต๊ะสองไม่ให้เซ็นโต๊ะสามนะคะแล้วย้อนกลับมาที่นี่อะไรเงี้ยต้องมีแบบ10 คนเซ็นโปรเจกต์นี้ไม่งั้นเกิดไม่ได้ And we usually say red tape when it's something that we feel is just too many procedures for something so small. Like for example, you want to approve a budget of like 3,000 baht, but you need 10 signatures นั่นน่ะสิ for that. That's a lot of red tape. อย่างที่บีพูดไว้อยากจะขีดเส้นใต้เลยคือมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องหลายขั้นตอนขนาดนี้ก็ได้ มันเป็นสิ่งที่มันเล็กน้อยเกินกว่าที่จะโยนขั้นตอนลงไป เพราะฉะนั้นลองดูนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเกิดมันเกิดความซับซ้อนเนี่ยคุณสามารถจะทำให้10 ขั้นตอนกลายเป็น2ได้ไหมbut most of the time you can I think Yeah, most of the time. แต่เราแค่เคยชินกับการมีขั้นตอนแบบเนี้ย Sometimes you put the ขั้นตอน procedures in place so that you're safe, but then the safety comes at a cost. You cause a lot of like problems, and then a lot of time and energy is wasted into the red tape. แล้วหลายๆครั้งมันเป็นโปรเจกต์เป็นงานที่เรารอไม่ได้ ถ้าเกิดเราเสียเวลากับการเรทเทปหลายขั้นตอน คนอื่นเอาไปกินแล้วจ้าเป็นต้นนะครับ อันต่อมาครับก็เป็นความมากมายหลากหลายเยอะๆเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าเรามีของที่ต้องทำเยอะมาก แต่เวลามันน้อยอ่ะให้เดดไลน์มาแบบเดี๋ยวนะพี่พรุ่งนี้เย็นคืออะไรครับพี่ แล้วพี่สั่งงานผมมาบอกว่า28 อย่าง so we might say what So many things to do, so little time. ได้ยินบ่อยมากเลยสำนวนนี้ มีอะไรต้องทำเยอะไปหมดแต่เวลามันน้อยจังเลย เอาไป adapt กับหลายๆอย่างได้นะเช่น so many books to read so little time คุณอาจจะซื้อหนังสือมาเยอะมาก แล้วก็บอกโหยจะอ่านยังไงหมดวะเนี่ยมีเวลาแค่นี้แต่อยากอ่านให้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น So many series to watch, so little time. Oh that's too real that's too real เป็นความจริงมากๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ so many things to do so little time อันต่อมาอาจจะอยู่ในหมวดเดียวกันครับบี ค่ะ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปริมาณ มันจะเป็นเรื่องความยาก เช่นเคยไหมบางทีเราคิดว่าเราอยากทำโปรเจกต์เนี้ยแต่พอเอามาทำเสร็จปั๊บแบบเฮ้ยเราไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดนี้ so you might say what In over your head. what does it mean ก็คือเหมือนจม นึกภาพเหมือนจมน้ำแล้วน้ำแบบอยู่เหนือหัวเราแล้ว ก็คือคุณประมาทเนอะนึกว่าตรงนั้นเป็นที่ตื้นที่คุณว่ายน้ำได้ปรากฏเดินแบบว่ายไปปั๊บแบบพยายามจะเอาเท้าแตะพื้นมิดหัวไปเลย ก็คือแบบเฮ้ยมันยากกว่าที่เราคิดไว้ So this is a time that you need to call your colleagues over, your team over, to tell them that you guys, I'm in over my head. I need help. แก้ได้ด้วยการเสริมกำลังผลเข้าไปเนาะ ใช่ค่ะ โอเค หรืออีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้น ก็หมวดเดียวกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น I think it has to do with the size of the chunk Yeah, or the quantity of the the work. quantity of the work so we might say you bite off more than you can chew Yes. So นึกภาพเหมือนเป็นก้อนขนมใหญ่ๆอันหนึ่งแล้วเราก็รีบไปกินมันใช่ไหมคะรีบ ด้วย ไป ความ กัด ตะก มั ลัก น ตะกรามนั้น ใช่ แต่สุดท้ายคือเคี้ยวไม่ได้ เพราะมันใหญ่เกินไป ใช่ จริงๆหลายๆคนอาจจะเคยเจอประสบการณ์นี้ ด้วยความรู้สึกแบบ literally อย่างนี้เลยนะ นึกภาพแบบกัดแอปเปิลแบบลูกใหญ่ๆพอเรากัดคำใหญ่เกินไปเราจะเคี้ยวไม่ได้เลยอ่ะนั่นคือความหมายของมันเลยครับแบบ you take on too huge of the size of the work and you can't process it right เราไม่มีความสามารถในการจัดการแต่รับมาก่อนโกยมาเพราะความที่แบบอยากทำอยากได้อยากอะไรต่างๆตื่นเต้นกับมันหรือว่างกก็ตามทีอะไรก็ได้แต่พอเอามาเสร็จปั๊บตายทำไม่ไหวว่ะ
yeah so many things to do so little time คล้ายๆกันด้วยนะครับมันไม่ใช่จำนวนเนาะแต่มันจะเป็นขนาดใช่ มันเป็นขนาดครับมาถึงอีกสำนวนหนึ่งอันนี้ก็ เกิดบ่อยเดี๋ยวผมจะลองเล่าสถานการณ์ให้ฟังนะครับคุณเริ่มต้นโปรเจกต์ใช่ปะประชุมหนึ่งนะครับประชุม3 ชั่วโมงโอเคอีก2 วันประชุมอีกแล้วประชุมออกโปรเจกต์ออกแคมเปญมารับคนเพิ่มรับฟรีแลนซ์เพิ่มงบต่างๆทำอย่างนี้อยู่เดือนหนึ่งงานนี้ไม่ออกมาเลย เคยเจอปัญหานี้หรือไม่ก็คงนะคะ so we might say that we kind of go around in circles เหมือนวิ่งวนไปวนมาใช่ไหมคะอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน so you seem busy you do a lot of things you and your team do a lot of things but we are not going anywhere นั่นคือความเจ็บปวดใช่คือทำไมมันยุ่งขนาดนี้แล้วเราไม่ไปไหนเลยวะไม่ไปถึงไหนเลย why do you think this happens maybe it's not setting clear goals or maybe I don't know maybe sometimes you just need to take a step back to see whether there's any progress ปัญหาที่เคยเจออันนึงคือไม่มีเราใช้ภาษาว่าไม่มีเจ้าภาพ ในการบอกว่าจัดการอะไรสักอย่างคือทุกคนรู้ว่าต้องทำแต่ไม่มีคนดูภาพใหญ่แล้วก็ไม่มีคอนดักเตอร์ครับก็เลยไม่รู้ว่าคนนั้นเสร็จยังถ้าสมมุติเกิดเสร็จแล้วส่งต่อคนนี้นะแล้วตกลงวันนี้อะไรต้องเสร็จไหนเสร็จไหมมันไม่มีคนเนี้ยมันก็เลยไม่มี progress yeah that's true like somebody keeping it in check to make sure that we're not going around in circles to make sure that it's running in a straight line ใช่หรือแม้แต่การเอาแค่เรื่องประชุมอย่างเดียวไม่ใช่โปรเจกต์นะทำไมเรื่องนี้คุยในที่ประชุมทุกครั้งเลยแล้วสรุปไม่ได้สักทีว่าตกลงเราจะเอายังไงหรือเคาะแล้วเคาะอีกเคาะแล้วขอเป็นอีกรอบครั้งที่แล้วเราเคาะกันแล้วไม่ใช่หรอแต่ว่าความเจ็บปวดมาอีกแล้วเราก็คุยกันเรื่องเดิม3 ชั่วโมงไปเรื่อยๆทุกวันเนี่ย we are not going anywhere we go around in circles guys we need to get things done yeah or we should stop running right จริงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งมาถึงอีกหนึ่งปัญหาซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น phrase ที่มันเก๋มากเลยนะเขาเรียกว่าเป็น catch 22 catch ก็คือ CATCH แล้วก็22เลยใช่ไหมคะใช่ครับอันนี้มันเป็นปัญหาไก่กับไข่ใช่ไหมคะพี่บิ๊กปัญหาโลกแตกใช่อะไรต้องมาก่อน มันมีตัวอย่างคลาสสิกใช่ไหมเวลาแบบน้องๆที่เพิ่งจบมาก็จะไปสมัครงานใช่ไหมครับแต่งานก็จะบอกว่าเราต้องการคนมีประสบการณ์5 ปีคำถามคือถ้าเกิดผมไม่ได้ทำงานกับพี่ผมจะเอาประสบการณ์5 ปีที่ไหนมาสมัครงานพี่ล่ะเพราะว่าทุกคนก็จะบอกแบบนี้หมดเลยทุกบริษัทก็จะแบบเราต้องการคนมีประสบการณ์5 ปีใช่ถ้าทุกคนต้องการคนที่มีประสบการณ์5 ปีแล้วน้องเขาจะไปหาประสบการณ์5 ปีจากที่ไหนใช่มันเป็นแบบว่า so is the problem of condition which is conflicting มันขัดแย้งกันเองว่าตกลงจะเอายังไงเนี่ยso you call it catch 22 เจ๋มากค่ะอีกตัวอย่างนึงค่ะlet's say you're a startup trying to raise money and then you need money to prove the market to make sure that the product works and fit with the market but your investor tells you I'm not going to give you money until you can tell me that the product will work. And you're like, but I need the money to prove you that it works. Yeah, it works. Yeah, but I'm not going to give you the money if it's not going to work. But how can I show you it works if I have money, if I don't have any money? It's catch 22. Catch 22. สถานการณ์แบบนี้หวังว่าจะไม่เจอเนอะแต่ถ้าสมมติเกิดอย่างน้อยเจอเนี่ยคุณแบบ you can name it now that this is catch 22 you guys เก๋มากค่ะ อันนี้คือเป็นสำนวนที่เก๋มากอันต่อมาก็เป็นสิ่งที่ปวดใจในระดับประเทศเลยก็ได้ we're going there are we going there no we're not okay เป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่มีใครพูดถึง for some reason maybe we know what the reasons are but people just not start talking about this problem which is huge and obvious but people tend to avoid talking about that problem can you think of any situation or the kind of problem that fits into this description
Well, let me think. It could be something like, you're working in a team and something is not working, right? And everybody knows that it's because the big boss is the problem. Yeah. Right? But he happens to be in that conversation all the time when he's asking, what's wrong with this project? Why is it not working? Right? So basically, there's an elephant in the room. Yeah. But we're so itchy to talk about that. Like everybody sees it. Everybody knows what the problem is. It's very big. It's like an elephant in a room, right? Right. But nobody can say it somehow. Nobody can talk about it for whatever reasons. Yeah. So it's something that we should address, that we should talk about, so we can solve the problem. แต่บางครั้งตัวปัญหามันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นช้างตัวใหญ่ที่ไม่มีใครพูดถึงหรือกล้าพูดถึง หรืออยากจะพูดถึงโดยสามารถจะยังมีสุขภาพที่ดีอยู่ในบริษัทนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย Yes. มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างเราก็จะได้รู้ว่าโอเคถ้ามันมีเรื่องแบบเนี้ยจะได้เรียกถูกว่า it's a big elephant in the room และสุดท้ายครับสุดท้ายปัญหาที่10มันจะเป็นปัญหาที่ภาษาไทยเรียกว่าวงจรอุบาทแหละนึกออกไหมเช่นปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งพอมันมีปัญหานี้ปั๊บก็จะนำไปสู่อีกปัญหาหนึ่งและปัญหาหนึ่งที่ว่าก็จะนำไปสู่อีกปัญหาหนึ่งแล้วปัญหาที่3ก็จะนำกลับมาสู่ปัญหาที่1แล้วก็จะวนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดก็เลยเรียกว่ามันเป็นวงจรอุบาทนั่นแหละนึกออกไหมSo what would be some samples of this vicious cycle? Maybe it could be, you're so busy with work. You have so much to do. So then you decide, we're overloaded with a lot of work. Let's hire more people to help us do the work. So then you hire people. You go through a lot of work to hire more people. Yeah. They come in and then now you have more people. And you also have more work. So now you're still overloaded with, both managing the people and the amount of work that now you can have and do. So you hire even more people. And the cycle just never ends. It's a vicious cycle. เพราะว่างานน้อยลงไม่มีจริง ถูกไหม ไม่ว่าคุณจะจ้างคนเข้ามาอีกแค่ไหนมันก็จะเป็นการเหมือนกับอนุญาตไกลๆให้ยิ่งรับงานเพิ่ม จริง อุ้ยรับลูกค้าได้เลยจ้างคนเข้ามาแล้ว มีอีกตั้ง10 คนแล้วเอางานเข้ามา เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีวันหยุด and moreover now you have more people to manage it could mean that you have more people problem to take care of which is more work It's a vicious cycle but it's an important cycle. Sometimes a vicious cycle doesn't mean that you can just stop it, right? Yeah. It's a cycle that's necessary to grow the business anyway. Sometimes it's a cycle that you need in the workplace, but it's still very vicious. It's painful, but you need to go through it, right? If you want to grow. Exactly. ใช่ But somehow you have to find a way to break the cycle. Yeah. Right? Somehow. อย่างสมมติปัญหาเมื่อกี้ ถ้าถามบีจะ break cycle นี้ยังไงอะ Well maybe then we need to be more aware or you need to really know that if you hire one more person that means that you can get how much more work realistically because just because you hired more people doesn't mean you can take in the same amount of work because don't forget that you hired them to do the work that you were overloaded with in the first place. So I think just being very aware of what's causing the cycle and then trying to do things differently is really important to break away from the vicious cycle. โดยเฉพาะปัญหาเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้มากๆจากประสบการณ์จริงเลยนะว่า you have to work with HR you can't forget them right Exactly บางทีในส่วนการทำงานเราจะคิดว่ามันจะมีแค่แบบฝ่ายผลิตฝ่ายแบบจัดการหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆการบริหารคนก็สำคัญแล้วอย่างที่บีพูดเลยบางทีเราอาจจะต้องมานั่งคิดถึงขนาดที่ว่า1คนเข้ามาเขาจะต้องแบบมีแบบว่าproductivity per head ยังไงเขาจะโอเคไหมกับการมาเป็นอีกคนหนึ่งในองค์กรของเราต้องดูแลเขายังไงเพราะมันไม่ใช่แค่มีอีกหนึ่ง
แรงเข้ามาช่วยแต่มันคืออีกหนึ่งคนที่ต้องดูแลด้วยใช่ค่ะอันนี้สมมุตินะครับว่า ถ้าเกิดปัญหาของคุณ vicious cycle ของคุณเป็นเรื่องนี้มันแต่ต้องหาวิธีแบบ break you need to break free จากวงจรอุบาทนี้นะครับโอเควันนี้เรารู้จักการปัญหาแล้วกันหน้าตาของปัญหา10แบบในที่ทำงานซึ่งไม่ทราบว่าติ๊กตามมาด้วยหรือเปล่าแต่คิดว่าอย่างน้อยแบบ8ใน10อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเคยฉิดเฉียดมาบ้างนะครับอย่างน้อยที่สุดเราอาจจะไม่ได้ให้โซลูชันในวันนี้ because that's not what we're doing on the show but at least you can name your problem and you are more aware of them sometimes it takes being able to name the problem to know that you have to fix it And that concludes our show for today. We hope it helps you with the problems you might have. And thank you so much for joining us on Spotify, Apple Podcasts, or wherever you get your podcasts. แล้วถ้าเกิดเจอเราบน YouTube ครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง notification เอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานถามมาได้เลยนะคะ Just write down your questions in the comment section below. Alright, that's it for today. We're out of here. ผมและบีต้องลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้า Until then, take care. Have a great day at work. The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.